สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ชวนเพื่อนมาทานปลาเส้นน้องมารีวิวให้ชมครับผมนี่นะครับเป็นปลาเส้นนะครับรสบาร์บีคิวครับผมอร่อยเกินทีเดียวครับเป็นกับแก้มทันทีนะครับผมนะจะกับแก้มอะไรทานกันได้เนาะเราตัดออกมาให้เพื่อนๆชมเนาะท่านใดเจอก็ซื้อหารับทานได้เลยครับผมโอ้โหชิ้นยาวๆเลยครับผมนะยาวไปไหมเนาะพยายามจัดให้มันพอดีจานเนาะมาครับท่านครับผมอร่อยกันเลยทีเดียวครับปลาเส้นครับอร่อยครับเป็นของทานเล่นเป็นกับแก้มเนาะทำมาจากเนื้อปลานะครับผมนะผสมแป้งแล้วก็ทอดเป็นเส้นครับผมรสชาติเป็นรสบาร์บีคิวนะครับผมอร่อยครับลองชิมดูซิอร่อยไหมนะครับนะครับต้นยาวๆเลยครับผมหอมเนื้อปลามากเลยครับผมอร่อยเลยครับมาครับเรื่องอะไรครับผมทานด้วยกันครับอร่อยเลยครับผมหาซื้อทานได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านขายของชำหรือว่าเซเว่นนะครับทั่วไปเนาะทั่วประเทศนะครับผมของที่ไทยเราเนาะเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศก็อาจจะซื้อในช็อปนะครับมีขายแน่นอนครับผมคลิปนี้ก็จบวันนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีนะครับ